กล้าพูดอย่างนั้นด้วยล่ะพูดอย่างนี้จริงอืมของเขาเนี่ยของบึงกาฬไงเขาเหมือนว่าเขาคงจะอะไรหรือเปล่าไม่รู้หรอกมีอะไรกันหรือเปล่าไม่ก็เราก็มันเข้าไม่ได้เข้ายากมากนะแล้วก็คือเหมือนไปป่าอย่างเดียวไปป่าครับถ้ามันอยู่เขาก็ไปทำถอนหลังก็คือผ่านมาแล้วผมแบบผ่านเอาคนมาเยอะไปทำไปจริงนั่งโทรศัพท์นั่งผมเปนอนคือเขาไม่ได้คือทางนี้ข้อดีเขาคือตอนแรกก็คือเนี่ยกล้านะไปเลยไม่มีอะไรเลยแต่เราเป็นคนให้การทำหลายอย่างกินข้าวกินแล้วต้องมาใหม่ซื้อข้าวแล้วของไม่ไปอะไรหลักบางทีออกมามันจะไปนอน3 วันโอ้ขอมาขอเลยคนดีเลยอันนี้น่าจะเป็นลำต้นโคนผมไม่เคยกินต้นตรงๆเนี่ยหายากโคน โดนเหมือนกันแต่วันฝนตกคือแต่ก็เก่งนะคนที่ตัดเสียงไม่ดังเลยส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ไหมเอาลงใหม่ๆแต่ว่าของกลางพฤติการในการจับกุมในครั้งนี้นะครับก็ทางนรข.ครับก็โดยการบริการของพบนรข.นะครับก็ได้ให้ผบ.เขตนะครับหนองคายครับสั่งการให้กับผมนะครับเราทุกเขตโทษในการบูรณาการกับความมั่นคงในพื้นที่นะครับซึ่งเราได้รับแจ้งจากสายข่าวว่าจะมีการลำเลียงนะครับไม้พยุงครับซึ่งเป็นไม้ห่วงห้ามครับออกนอกเส้นทางนะครับไปยังประเทศเพื่อนบ้านติดตามระบบแล้วก็ก่อนอยู่แล้วนะครับตรงนี้เราก็ได้จัดชุดนะครับชุดซุ่มเฝ้าตรวจจำนวน2 ชุดนะครับวางตามจุดในพื้นที่ที่คาดว่าจะมีการลักลอบข้ามไปนะครับจนได้เห็นเรือนะครับเรือเป็นเรือเหล็กนะครับวิ่งมาจากฝั่งลาวนะครับแล่นมาแล้วก็มาจอดที่บริเวณตรงบ้านหลอกขวางนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ได้สังเกตครับมีรถนะครับรถ6 ล้อนะครับขนจอดแล้วก็มีชายชะกันก็จำนวนประมาณเกือบ10 นายนะครับได้ทำการลำเลียงไม้ครับลงไปที่เรือนะครับที่เรือลำดังกล่าวที่จอดอยู่หลังจากนั้นเจ้าที่ก็ได้แสดงตัวนะครับขอเข้าตรวจค้นนะครับซึ่งในส่วนของระหว่างที่เข้าตรวจค้นทางกลุ่มชายชะกันที่กำลังลำเลียงอยู่ก็พอเห็นรู้สึกเป็นเจ้าหน้าที่ก็ได้วางของกลางแล้วก็ได้วิ่งหลบหนีโดยใส่ความมืดครับหลบหนีไปนะครับหลังจากนั้นเจ้าที่ของเราก็ได้เข้าไปตรวจสอบสิ่งของในเรือดังกล่าวก็ตรวจพบว่าเป็นลักษณะเป็นไม้ครับไม้พยุงนะครับจำนวนประมาณ34 ท่อนนะครับแล้วก็เราก็ได้ครับนำของกลางทั้งหมดกลับมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งที่สถานีเรือนะครับแล้วก็ค่อยส่งดำเนินการให้กับทางด่านศุลกากรดำเนินการต่อไปครับครับของกลางคดีนี้ทั้งหมดเนี่ยในเมื่อทางสถานีเรือนรข.บึงกาฬจับกุมนำมาส่งทางการสุขภาพบึงกาฬเมื่อวานนี้เราได้เชิญเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาทำการตรวจพิสูจน์ก็ชัดเจนนะครับว่าเป็นไม้พยุงจำนวน34 ท่อนแล้วก็มีการคำนวณปริมาตรไม้เรียบร้อยนะฮะส่วนคดีนั้นเนี่ยเนื่องจากเป็นคดีความผิดตามกฎหมายศุลกากรทางเจ้าหน้าที่งานคดีของด่านก็จะได้ดำเนินการตามระเบียบและกฎหมายต่อไปครับ